วัสดีครับวันนี้เบมชาแนลนะครับก็จะพามาตามดูรถเกี่ยวนวดข้าวอีกเช่นเคยครับวันนี้ครับกำลังถ่ายข้าวใส่รถบรรทุกครับนี่ครับสุปกรณ์เจริญการช่างครับสุปกรณ์2017ครับคันนี้นี่ครับรถเกี่ยวนวดข้าวครับกำลังถ่ายข้าวใส่รถบรรทุกครับสุปกรณ์เจริญการช่างครับคันนี้นะครับฮีโน่260เทอร์โบครับคันนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องเบมชาแนลของเราด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวครับดูกันเพลินๆครับ
นะครับเรียบร้อยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องเมียมชาแนลของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ